สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่ เป็นดอกกุหลาบที่มีขนาดเล็ก มีกลีบเลี้ยง ดอกกุหลาบก็จะมี2สี เราจะให้สีเข้มอยู่ด้านใน ให้สีอ่อนอยู่ด้านนอก ตั้งชื่อว่า ดอกกุหลาบสปา มีวิธีการใส่เหรียญได้2แบบ เพื่อนๆสามารถทำเป็นตัวเปล่าได้ ก่อนที่จะเข้าไปรับชม ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป อุปกรณ์มีดังนี้ ริบบิ้นตาระฆังเบอร์ 2 สีเขียว 4 เส้น ยาว 20 เซนติเมตร สีบานเย็น 4 เส้น ยาว 18 เซนติเมตร สีชมพูพาสเทล 4 เส้น ยาว 23 เซนติเมตร เหรียญ แหนบ และกรรไกร เรามาเริ่มต้นด้วยการนำริบบิ้นสีเขียวทั้ง 4 เส้น นำมาพับครึ่ง จับริบบิ้นเส้นที่ 1 เส้นที่ 2 คล้องเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 คล้องเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 สอดเข้าไปในเส้นที่ 1 แล้วคล้องเส้นที่ 3 แล้วดึงให้กระชับ ในขั้นตอนนี้ถ้าใครจะใส่เหรียญก็นำเหรียญมาวาง ถ้าใครจะทำเป็นตัวเปล่าก็ยังไม่ต้องใส่เหรียญ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 พับลงมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 แล้วสอดล็อกริบบิ้น พลิกกลับด้าน สอดเก็บริบบิ้นด้านขวา โดยเราจะสอดลงมาทั้ง 4 เส้น พลิกกลับด้าน นำริบบิ้นมาซ้อนกัน 2 เส้น โดยให้สีบานเย็นอยู่ด้านบน สีชมพูพาสเทลอยู่ด้านล่าง เราจะสอดเข้าไปประมาณ 3 เซนติเมตร แล้วพับไว้ ทำเหมือนกันทั้ง 4 คู่ จับริบบิ้นทั้ง 8 เส้นจับมาเรียงกัน แล้วหมุนไปทางขวา หมุนให้ได้ 1 รอบ จับริบบิ้นเส้นที่ 1 ก็คือเส้นสีชมพูพาสเทล พับไปด้านหลัง แล้วสอดลงมา ดึงริบบิ้นให้กระชับ จับริบบิ้นเส้นที่ 2 ก็คือสีบานเย็น พับไปด้านหลัง แล้วสอดลงมาในช่องเดิม ดึงให้กระชับ ทำเหมือนกันทั้ง 8 เส้น แล้วตัดปลายริบบิ้นส่วนเกินออก จับริบบิ้นสีชมพูพาสเทล พับมาด้านหน้า แล้วพับไปด้านหลัง ข้าม 1 ช่อง สอดหลังกลีบสีบานเย็น สอดลงมา แล้วนำริบบิ้นไปซ้อนด้านหลังเส้นสีบานเย็น ดึงให้กระชับ เราจะทำเหมือนกันทั้ง 4 เส้น
ส้นที่ 4 เราจะสอดหลังกลีบสีบานเย็นสอดลงในช่องด้านในจัดกลีบดอกให้เท่ากันพลิกกลับด้านสอดเก็บริบบิ้นสีชมพูพาสเทลทั้ง 4 เส้นแล้วตัดปลายริบบิ้นสีชมพูพาสเทลและสีเขียวตัดเส้นสั้นออกต่อไปเราจะมาทำกลีบเลี้ยงจับริบบิ้นสีเขียวพับมาด้านหน้า2 ครั้งแล้วกดให้เป็นรอยวัดความยาวแล้วตัดปลายริบบิ้นออกสอดลงด้านหลังเส้นสีบานเย็นบีบริบบิ้นสีเขียวให้เป็นรูปสามเหลี่ยมทำเหมือนกันทั้ง 4 เส้นตอนนี้ก็จะเหลือริบบิ้นสีบานเย็นอยู่ 4 เส้นเราจะเหลือไว้แบบนี้สำหรับทำเป็นตัวเปล่าวิธีใส่เหรียญทีหลังก็คือเราจะนำเหรียญมาวางแล้วพับริบบิ้นเส้นที่ 1 ลงมาเส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 แล้วสอดล็อกริบบิ้นนำเทปใสมาติดแล้วตัดริบบิ้นที่เหลือออกแต่ถ้าใครใส่เหรียญมาแล้วก็ให้สอดเก็บริบบิ้นสีบานเย็นทั้ง 4 เส้นแล้วตัดริบบิ้นที่เหลือออกการทำดอกกุหลาบสปาแบบนี้เราใส่เหรียญได้ 2 แบบคือใส่เหรียญในตอนที่พับริบบิ้นสีเขียวหรือถ้าเราจะทำเป็นตัวเปล่าเราก็จะใส่เหรียญทีหลังได้แล้วแต่ว่าเพื่อนๆจะนำไปใช้งานแบบไหนถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ